ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำว่าไม่เคยสมหวังแต่อาจเป็นเพราะเพื่อนดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาก็เป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำกันสอนอยู่ใช่ไหมและเป็นเพราะเลิกรักดีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า